าพที่เห็นหญิงสาวกำลังเปลื้องผ้าเพื่อเช็ดตัวจากที่ตั้งใจจะเป็นผู้ทรงศีลมาโดยตลอดอย่าไปเลยโยมกำลังจะมีเคราะห์หนักยุพาคิดถึงและปรารถนาในตัวท่านเหลือเกินเจ้าค่ะพระดาบทไม่ตอบแถมยังอ้าแขนรับทันทีที่ยุพาถึงมือร่างที่เห็นเป็นฤาษีก็กลับกลายเป็นร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวไม่มีสิ่งมีชีวิตใดวิ่งหนีกรรมได้ คิดเหรอว่าจะหนีข้าพ้นเนี่ย พรานนพล้มลงก้นจำเบาเพราะความหวาดกลัวเขาดูหวาดกลัวมากจนเกินปกติจึงทำให้ปอบร้ายหยุดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่มันจะโผล่ตัวเข้าหาเพื่อหมายเอาชีวิตแต่ในฉับพลันนั้นพรานนพกลิ้งตัวหลบได้ทันเพียงแค่นั้นก็ทำให้ปอบตนนั้นรับรู้ได้ว่าพรานผู้นี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดแต่ด้วยความเป็นห่าก้อมมันไม่ได้นึกหวาดกลัวกลับพุ่งตัวเข้าไปหาจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นพรานนพดูเหมือนจะสู้กับความร้ายกาจของปอบร้ายไม่ไหวเมื่อโอกาสเหมาะเขาจึงลั่นไกออกไปถึงแม้ว่ากระสุนธรรมดาจะทำอะไรปอบร้ายไม่ได้แต่อย่างน้อยแรงปืนมันก็ทำให้ปอบห่าก้อมเสียหลักล้มลงและนั่นจึงเป็นโอกาสให้พรานนพหนีไปได้พรานนพวิ่งมาจวนจะถึงทางเข้าหมู่บ้านแต่โชคก็ทำให้เขาพบเจอกับพระธุดงค์เข้าโดยบังเอิญเขารีบก้มลงกราบด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อยพระคุณเจ้าเป็นบุญของข้ายิ่งนักที่ได้พบท่านในเวลาที่จวนตัวเช่นนี้ไม่มีเหตุบังเอิญหรอกโยมความจริงปอบตนนั้นเคยเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันกับอาตมารับรู้ด้วยจิตพระดาบทรูปนั้นส่งความช่วยเหลือมาแต่อาตมามาไม่ทันพระดาบทจึงกลายเป็นปอบหาก้อมไปก่อนแล้วพวกเราควรจะจัดการกับปอบหาก้อมตนนั้นยังไงดีขอรับพระธุดงค์สายหน้าก่อนตอบออกมาว่ายากนักเมื่อได้ยินพระธุดงค์ตอบออกมาแบบนั้นพรานนพจึงขออาสากลุ่มนายพรานในหมู่บ้านไปตามผู้เรืองอาคมมาปราบปอบพระธุดงค์พยักหน้าบอกว่าเป็นความคิดที่ดีและยังรับปากว่าจะคอยคุ้มครองพวกชาวบ้านพรานนพจึงรีบเดินทางเข้าหมู่บ้านไปแต่ระหว่างนั้นพระธุดงค์พยายามส่งกระแสจิตให้ไปถึงผู้ที่เป็นอาจารย์ให้มาช่วยเหลือแต่ก็ยากนักจะทำได้เพราะระยะที่อยู่ไกลจนเกินไปนั่นเองทางด้านของพรานนพและเพื่อนพรานอีก2 คนรีบออกเดินทางทันทีในเวลาบ่ายคล้อยของวันนั้นมุ่งหน้าข้ามเขาไปอีก3 ลูกก็จะถึงประเทศกัมพูชาซึ่งหมอผีผู้เรืองอาคมอาศัยอยู่สำนักไม่ไกลจากชายแดนฝั่งเขมรมากนักทั้ง3เดินทางกันมาจนถึงครึ่งทางจึงคิดพักที่เนินเขาเพราะเป็นที่ปลอดภัยจากช้างป่ามากที่สุดเวลาตอนนั้นประมาณครึ่งคืนขณะที่2 พรานกำลังหลับไปพรานนพที่ง่วงจนใจแทบขาดแต่ยังพยายามนั่งเฝ้ากองไฟเอาไว้เพราะยังไม่อยากประมาทพวกเขาจะมาตายโดยที่ไม่ได้ช่วยชาวบ้านไม่ได้ในขณะที่กำลังต่อสู้กับความง่วงงุนร่างสูงใหญ่น่าเกลียดน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นมันมาแล้วระวังด้วยปอบหาก้อมเตรียมท่าพุ่งเข้ามาทั้ง3กอดกันกลมเพราะรู้ว่าหากมันเข้ามาในเขตอาคมได้พวกเขาคงไม่รอดแต่แล้วร่างของหาก้อมก็กระเด็นล้มพุ่งออกไป ไอ้ปอบอัปลักษณ์แน่จริงมึงก็เข้ามาอีกสิวะ ปอบร้ายโมโหหนักก่อนที่มันจะวิ่งหนีหายลับไปบรรยากาศโดยรอบเงียบกริบยิ่งกว่าในป่าช้าเสียงแมลงไม่มีร้อง
ทั้งสามรับรู้ว่ายังมีอันตรายอยู่ในป่าแต่พรานนพที่เหน็ดเหนื่อยก็ได้เผลอหลับไปกลายเป็นเพื่อนพรานทั้งสองที่นั่งเฝ้าระวังภัยแทนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ลิงยักษ์ตัวหนึ่งที่มีร่างราวกับลิงอุลังอุตังสองพรานเห็นอย่างนั้นก็รับรู้ทันทีว่าเป็นปอบหาก้อมตนนั้นทั้งสองจึงรีบปลุกพรานนพขึ้นมาพรานนพที่มีอาการงัวเงียอยากจะหลับต่อแต่ลิงยักษ์ก็โหนกิ่งไม้เข้ามาใกล้พวกเราแยกกันตรงเนี้ยเผื่อจะมีใครรอดยังไม่สิ้นเสียงของพรานนพดีทั้งสามวิ่งถือปืนกันกระจัดกระจายเพราะรับรู้ว่าสู้ไปก็ตายเปล่าพรานนพวิ่งมุ่งหน้าไปทิศทางที่เป็นที่อยู่ของหมอผีเขมรและโชคดีที่เขาสามารถบุกป่าฝ่าดงจนพ้นภัยจากหาก้อมได้และเขาเข้ามาถึงเขตเขมรในเวลารุ่งแจ้งพอดีส่วนเพื่อนพรานทั้งสองต่างนอนตายอย่างน่าสยดสยองหาก้อมมันไม่ได้กินเหยื่อทั้งสองแต่มันฆ่าเพื่อต้องการสกัดกั้นไม่ให้พวกเขาไปตามอาจารย์ชื่อดังมาปราบเขานั่นเองแต่ช่างเป็นโชคของพรานนพเพราะมันตามหาพรานนพเท่าไหร่ก็ไม่พบเช้าวันนั้นพรานนพถามทางชาวเขมรไปเรื่อยๆกว่าจะพบกับสำนักของอาจารย์คมก็เป็นเวลาสายเข้าไปแล้วและเขาก็ต้องผิดหวังเมื่ออาจารย์คมไม่อยู่รับรู้จากศิษย์ผู้เฝ้าสำนักว่าอาจารย์คมเดินทางไปเมืองไทยตั้งแต่หัวค่ำของเมื่อวานแล้วพรานนพเดินคอตกด้วยใจปวดร้าวเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านตามเดิมทันทีเช้าตรู่ของวันนั้นพระธุดงค์ร่วมมือกับหมอผีชาวเขมรเข้าไปปราบปอบหาก้อมถึงในที่อยู่ของมันแต่ยังไม่ทันจะถึงเขตกระท่อมปอบหาก้อมมันแอบเล่นงานเขาทั้งสองเสียก่อนด้วยการแปลงกายเป็นช้างเชือกใหญ่วิ่งไล่กระทืบพระธุดงค์ที่รู้ว่าคงวิ่งหนีช้างไม่พ้นจึงนั่งลงเตรียมอุทิศกายกับช้างเชือกนั้นแต่ทันใดนั้นหมอผีชาวเขมรผู้ที่อยู่ในวัยชรากลับหายไปกลายเป็นช้างอีกเชือกที่มีขนาดลำตัวเท่ากันวิ่งเข้ามาต่อสู้กับช้างหาก้อมและช่วยชีวิตของพระธุดงค์ไว้ได้ทันช้างทั้งสองเชือกยังคงต่อสู้กันจนฝุ่นตลบสัตว์ป่าวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงอยู่ๆช้างเชือกหนึ่งล้มลงโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนช้างอีกเชือกจึงเตรียมกระทืบซ้ำแต่แล้วร่างช้างที่ล้มลงกลับกลายเป็นหมอผีเขมรวัยชราน่าแปลกช้างที่เตรียมกระทืบกลับย่อขาหน้าลงพร้อมกับกลายเป็นพระดาบทตนนั้นท่านอาจารย์ที่แท้อาจารย์ขมังเวทผู้นี้คืออาจารย์ของพระธุดงค์และฤาษีตนนี้นั่นเองขณะที่ฤาษีกำลังสำนึกอาจารย์คมที่แกล้งพ่ายแพ้ก็ลุกพรวดขึ้นท่องบริกรรมคาถาออกมาจนฤาษีมีอาการปวดแสบปวดร้อนเอามือกดไปที่ใบหูทั้งสองข้างไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาจารย์ข้ายอมแล้วข้ากลัวแล้วได้โปรดเถิดอาจารย์ได้โปรดเถอะหลวงพี่สาอาจารย์ฤาษีนอนร้องทุรนทุรายเสียงบทคาถาก็ดังขึ้นเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงแถมหลวงพี่สายังเข้ามาบริกรรมคาถาในบทเดียวกันอย่างพร้อมเพรียงเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงที่เสียงดังขึ้นอย่างไม่พักและอาการทรมานของฤาษีที่นอนร้องโอดโอยสลับจากร่างหาก้อมและฤาษีอยู่อย่างนั้นกระทั่งร่างสุดท้ายก่อนจะแน่นิ่งกลายร่างเป็นฤาษีตามเดิมพรานนพที่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเขารีบมาบอกข่าวร้ายว่าพบศพเพื่อนทั้งสองอยู่ในป่าแถมเขายังไม่เจออาจารย์คมแต่ชาวบ้านกลับบอกว่าอาจารย์คมมาถึงแล้วและกำลังร่วมมือกันปราบปอบกับพระธุดงค์
พวกเขาจึงเดินเข้าป่ามาดูให้แน่ชัดและเมื่อพวกเขาพบกับร่างที่นอนแน่นิ่งของพระดาบทพวกเขาต่างก็ดีใจแต่แล้วท่ามกลางสายตาหลายคู่ที่จับจ้องพระดาบทก็ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นนั่งทำเอาทุกคนวิ่งหนีกันจ้าละวันหยุดก่อนทุกคนพระดาบทตนเนี่ยหมดสิ้นคาถาอาคมและปอบหากอมก็ได้สลายตายไปจากตัวแล้วทุกคนงุนงงโดยเฉพาะพรานนพแต่เมื่อเรื่องมันลงเอยด้วยดีและฤาษีได้กลับไปยังประเทศกัมพูชาพร้อมด้วยหลวงพี่สาและอาจารย์คมผู้มีวิชาแก่กล้าพรานนพถือโอกาสบวชเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับยุพาเมียรักชาวบ้านกลับมายิ้มกันได้อีกครั้งทุกคนก็มีความสุขตลอดไปเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ